average annual rainfall hit another low, the world's water will be reduced by 40% in the next 10 years. วันนี้ที่ผมมาหาก็เพราะว่า ต้องการนักชีวดาราศาสตร์เพื่อเข้าร่วมภารกิจที่สำคัญมากนะครับ สถานีบันแห่ครับเมื่อลงสู่ดวงจันทร์แล้ว ภารกิจของทุกคนคือ เก็บตัวอย่างสำคัญที่เหลืออยู่ในสถานีก่อนที่จะปิดถาวรและนำกลับมาที่โลกเราจะมุ่งหน้าไปที่สถานีบันแห่ถึงยานกู้ภัยจะออกมาแล้วแต่คงอีกสักพักเราก็แค่ทำตามภารกิจที่ได้รับมาสนใจเรื่องภารกิจก่อนเถอะจำเป็นต้องสำรวจข้างในสถานีอย่างละเอียดค่ะมีอะไรอยู่ในนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นในนี้กันแน่กัปตันครับมีสัญญาณชีพตรงเข้ามาหาเราครับตอนนี้อยู่ประชิดเราเลยครับมันคืออะไรกันไม่ได้มีเรื่องแปลกๆแค่อย่างสองอย่างเลยค่ะเพราะถ้าประกาศจากรัฐบาลไม่ใช่เรื่องจริงนะคะนี่อยากให้ภารกิจคราวนี้สำเร็จแน่จริงใช่ไหมคะมีอะไรที่เราไม่รู้เยอะไปหมดเราต้องออกไปจากที่นี่ขอให้ทุกคนใส่ชุดป้องกันแล้วก็รอก่อนส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาระบบสื่อสารเสียหายหมด